สวัสดีครับทุกคนภาพเรนเดอร์ของคุณดูแบนๆไหมครับวันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้คุณภาพการเรนเดอร์ของคุณดีขึ้นทันทีโดยไม่ต้องแก้โมเดลเลยแม้แต่นิดเดียวก่อนอื่นให้เปิดใช้งานโหนด Wrangler โดยมาที่เมนู Edit Preference แถบด้านซ้ายเลือก Add-on พิมพ์ค้นหาว่าโหนด Wrangler ติ๊กที่ช่อง Install และเราก็พร้อมเข้าสู่เคล็ดลับที่1แล้วนะครับ อันดับแรกให้ทำการปิดหรือลบแสงเดิมในฉากออกไปทั้งหมด จากนั้นขยายหน้าต่างด้านล่าง Viewport กดที่ปุ่มซ้ายบนเลือกหัวข้อ Shader Editor ตรง Shader Type ให้เลือกเป็น World เราสามารถเพิ่ม HDRI ได้ด้วยการคลิกที่ Background Node และกด Ctrl T เพื่อเพิ่มโหนดชุดเข้ามา ตรง Environment Texture Node กดปุ่ม Open และเลือก HDRI ที่ต้องการเว็บไซต์ Polyhaven และ Ambient CG มี HDRI ฟรีให้ใช้งานมากมายสามารถเลือกความละเอียดได้ตั้งแต่ 1K ไปจนถึง 24K เลยทีเดียว แต่ในบทเรียนนี้ผมจะใช้ HDRI จากคุณไซมอนคุณสามารถตามเข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ใน description ได้ครับ เราสามารถหมุนตำแหน่งแสงของ HDRI ผ่าน Mapping Node ได้ และถ้าคุณไม่ชอบสีของแสง HDRI ก็สามารถเพิ่ม Hue Saturation Value Node เพื่อปรับแต่งสี หรือแม้แต่การใช้ RGB Curve Node ในการสร้างแสงแปลกๆได้ด้วย เข้ามาที่แถบเครื่องมือ Render ทางด้านขวา ช่อง Render Engine เปลี่ยนเป็น Cycles ช่อง Device เปลี่ยนเป็น GPU Compute เพื่อเพิ่มความเร็วในการ Render ปรับค่า Max Samples ของ Viewport และ Render ให้เหลือ 250-500 หากใครที่ใช้การ์ดจอ RTX สามารถเลือกใช้ Optics ในการ Denoise ได้ ยิ่ง Textures มีคุณภาพสูงเท่าไหร่ภาพเรนเดอร์ที่ได้ก็จะสมจริงเท่านั้นในโปรแกรม Blender สามารถเลือกใช้ PBR Materials หรือ Material System อาทิ Sanctus Library ซึ่งมี Material มากมายอีกทั้งยังให้ความสมจริงกว่าการทำ Material เอง หรือณที่นี้จะเป็นการ Import Material จากโปรแกรม Substance 3D Painter เหมือนกับงานตัวนี้ซึ่งมีรายละเอียดที่สูงขึ้นไปอีกระดับ Cycle Engine จะใช้ Path Tracing ในการ Render โดยปกติแล้วจึงจะไม่ใช้ Ambient Occlusion Map กัน แต่ถ้าหากอยากให้ภาพดูมีมิติขึ้น สามารถทำได้ดังนี้ ตรง Material ที่ Import มาจาก Substance 3D Painter จะมี AO Map ติดมาด้วย ให้เราเพิ่ม Mix Color Node ต่อ Base Color Node เข้าในช่อง A และต่อ AO Map ในช่อง B เปลี่ยน Blending Mode เป็น Multiply ปรับค่า Factor ให้เงาดูบาลานซ์ หากไม่มี AO Map เราสามารถเพิ่ม Ambient Occlusion Node เข้ามาต่อที่ช่อง B
ของ Mix Color Node แทนและปรับค่า Factor ไปที่1จากนั้นปรับค่า Distance ของ Ambient Occlusion Node ให้เงาดูบาลานซ์กัน เลือกใช้มุมกล้องแบบ Perspective เพื่อจำลองการ distortion ของเลนส์กล้องหรือเลือกใช้มุมกล้องแบบ Orthographic เพื่อให้สัดส่วนของโมเดลดูสมดุลทั้งนี้ไม่มีกฎตายตัวในการใช้มุมมองกล้องขึ้นอยู่กับลักษณะงานและผลลัพธ์ที่ต้องการ เราสามารถเพิ่มความสมจริงของกล้องได้ด้วย Depth of Field หรือว่าชัดลึกชัดตื้นโดยการเลือกวัตถุที่ต้องการโฟกัสหรือเพิ่ม Empty เข้ามาเป็นตัวโฟกัสแทนซึ่งจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานเพราะสามารถปรับตำแหน่งของโฟกัสได้อย่างอิสระ เข้ามาที่แถบ Compositing ด้านบนติ๊กในช่อง Use Nodes กด Render ภาพ1ครั้ง การปรับขนาดภาพ Backdrop ให้เรากดปุ่ม N เพื่อเปิด N Panel ทางด้านขวา ในแถบ View สามารถกด Fit เพื่อปรับขนาดภาพให้เท่ากับหน้าต่าง Compositing หรือจะกด Move เพื่อเลื่อนภาพ และกด Reset Backdrop เพื่อให้ภาพกลับไปเป็นขนาดเดิม เราจะใช้ Nodes ต่างๆ เช่น Brightness Contrast Color Balance Color Correction และอื่นๆ อีกมากมายในการปรับภาพในโปรแกรม Blender ซึ่งเหมือนกับการนำไปปรับในโปรแกรม Photoshop นั่นเองครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับ Blender ดีๆ แบบนี้อีกนะครับ